แล้วนี่คือทีมเชียร์ลีดดิ้งที่ต้องบอกว่าว่าเคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วนะครับโดยเฉพาะที่เมื่อปีที่แล้วครับสำหรับมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับอะไรคือเคล็ดลับในการทำทีมสู่ความสำเร็จของทีมมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับผู้บริหารด้วยการสนับสนุนอย่างดีมากนะคะให้ทีมนักศึกษาเราแล้วก็ทางทีมเขาก็พร้อมด้วยค่ะแล้วก็พร้อมกับแข่งขันมันจะไม่อยู่เลยอาจจะต้องตัดช็อตแต่ถือว่าเก่งมากค่ะ